มัมมี่เมย์ทีวีสวัสดีค่ะมัมมี่เมย์ทีวีค่ะวันนี้แม่เมย์ก็มาทำบุญนะคะ ก็ที่ตึกของแม่เมย์เนี่ยเขาทำบุญประจำปีก็จะนิมนต์พระมาเนาะก็แม่เมย์ก็ทำกับข้าวเนี่ยมาร่วมแจมกับเขาด้วยก็ปิ่นโตมาด้วยนะคะคือแบบว่าปิ่นโตรักโลกร้อนอันนี้จะเป็นปิ่นโต DIY นะคะคือมันดีมากตรงเนี้ยคือแม่เมย์เนี่ยใส่มาหลายอันแล้วทีเนี้ยด้วยความที่มันใส่ในนี้ไม่ได้ก็เลยแยกออกมาแล้วเนี่ยคือมันสามารถแยกออกก็ได้หรือจะใส่ในนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้แม่เมย์แยกออกมาคือมันเป็น3ชิ้นแบบนี้เลยนี่นะคะมันสามารถเอาออกอย่างนี้ได้แล้วก็เปิดแบบนี้นะคะเฮ้ยมันดีอ่ะมันเจ๋งมากเลยแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่ามันก็สามารถล็อกได้นี่เลยนะคะมันไม่หลุดเดี๋ยวเราจะแกะอันนี้ออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องถวายพระก็นี่ไงคะมันมีฝานี่แบบนี้ก็ได้นะจ๊ะคือแบบว่า DIY คือเราถ้าเกิดว่าเราต้องการแค่2ชั้นก็ได้แบบนี้ก็ได้นะคะนี่ดูความเจ๋งของมันเนี่ยแบบเฮ้ยมันโอเคแล้วคืออันเนี้ยถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยเราต้องช่วยกันอนุรักษ์โลกใช่ไหมแล้วเวลาที่เราไปซื้อกับข้าวน่ะเราก็ควรที่จะแบบว่าเอาปิ่นโตไปแล้วก็ใส่กับข้าวอะไรประมาณนี้แกะอันนี้ชั้นที่สองนี่ดูสิจ๊ะคือแบบว่าเราเป็นแม่บ้านยุคใหม่นะคะน้ำพริกเราก็แบบว่าสำเร็จรูปค่ะเป็นคนสำเร็จรูปนะคะเราจะใส่แบบนี้ก็ได้ดูสิจ๊ะจะให้ดูนี่เลยจ้ะเห็นไหมจ๊ะคือมันความสำเร็จรูปของมันยอดไม่ชอบเก๋จะใส่แบบนี้ก็ได้อันเดียวก็ได้นะจ๊ะนี่ดูนะจ๊ะความสำเร็จรูปของมันคือมันเยอะมากเดี๋ยวแม่เมย์ขอถ่ายของก่อนเนาะเดี๋ยวพระจะมาแล้วก็วันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเห็นปิ่นโตรักโลกร้อนเนาะว่าวันนี้มาทำบุญแล้วก็มาอนุโมทนาบุญด้วยกันด้วยนะคะสาธุค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ